คำว่าอาราธนาเนี่ยให้ผู้แสดงธรรมได้แสดงธรรมคือความพร้อมที่จะฟังต่อให้เปล่งวาจาก็ตามหากไม่พร้อมที่จะฟังมันก็พูดไม่ได้มันไม่ได้มาแสดงตลกไม่ได้มาเล่าเรื่องตลกแต่มันเล่าประสบการณ์เพื่อพ้นทุกข์ไหมการอาราธนาที่ถูกต้องคือการเงียบคือเตรียมตัวพร้อมที่จะฟังทำจิตให้สงบก่อนจิตจะสงบต้องสงบกายสงบวาจาก่อนที่ใจมันจะสงบนะต้องสงบกายคือนั่งนิ่งๆนะสงบวาจาคือไม่เปล่งเสียงใดออกมาเฝ้าสำรวมจิตใจนะเพื่อให้ใจนี้มันสงบนะมีสติกำกับจิตให้อยู่กับลมหายใจไม่ส่งจิตออกมาหาผู้พูดไม่ส่งจิตออกมาหาเสียงที่ได้ยินตาที่เห็นไหมนั่นแหละเรียกว่าพร้อมแล้วที่จะฟังเรียกว่าอาราธนานะเป็นการอาราธนาที่ไม่ต้องเปล่งภาษาใดๆนะเมื่อผู้แสดงธรรมเห็นแล้วว่าผู้ฟังพร้อมแล้วสมควรแก่การพูดแล้วผู้แสดงจะได้แสดงนะการฟังธรรมด้วยจิตสงบมันเหมือนเครื่องบันทึกเสียงนะถ้าเครื่องบันทึกเสียงนั้นน่ะมีเสียงอื่นมาแทรกมารบกวนมันก็บันทึกได้ไม่ชัดนะเข้าใจคำว่าบันทึกได้ไม่ชัดไหมถ้าใจไม่สงบมันฟุ้งนะการบันทึกนั้นก็จะน้อยได้ประโยชน์น้อยการฟังธรรมเนี่ยหากจิตใจสงบเนี่ยผู้ฟังย่อมบรรลุธรรมได้ขณะที่ฟังธรรมด้วยซ้ำไปประโยชน์มันมหาศาลขนาดนั้นเป็นการเอียงหูฟังอยู่เนี่ยถ้าจิตใจมันสงบเนี่ยบรรลุธรรมได้เลยแหมอำนาจแห่งความสงบของใจเนี่ยนะสำคัญมากก่อนที่มันจะสงบใจนะข้างนอกมันก็ต้องสงบด้วยนี่แหละถึงจำเป็นที่เราต้องฝึกตัวเองระมัดระวังด้วยระวังตัวเองเท่ากับเราระมัดระวังผู้อื่นด้วยเห็นไหมข้างหลังเขามีอะไรเห็นเป็นโต๊ะนะทำฟันพรุ่งนี้26 27ทำฟันหมอเขามาทำฟันล่ะรุ่นนี้ มีฟันให้ทำไหม ครูบาก็หัวเราะไปก่อนเดี๋ยวสักหน่อยก็จะเป็นเหมือนกันถ้าไม่ตายก่อนนะบางทีการนั่งเงียบๆเนี่ยนะเป็นการ
ฟังธรรมที่ดีที่สุดเลยตัวครูบาเองเนี่ยไม่ได้ยินเสียงธรรมะจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่ไม่ได้หมายความว่าครูบาไม่ได้ฟังธรรมอยู่ทั้งที่หูไม่ได้ยินเสียงอะไรไม่ได้หมายความว่าตัวครูบาเองไม่ได้สดับฟังธรรมอยู่มันจะเป็นไปได้เหรอครูบาหูไม่ได้ยินเสียงแล้วดันมาบอกว่าฟังธรรมอยู่เนี่ยครูบาพูดขึ้นมาได้ยังไงหากคนที่เข้าใจว่าการฟังธรรมคือการฟังเสียงเทศของบุคคลอื่นก็ยังเข้าใจได้ไม่หมดแต่การฟังธรรมที่แท้จริงนะคือฟังเสียงในใจตนเองฟังใจตนเองนะคำว่าฟังนะคือการสังเกตท่านเรียกว่าสังเกตรูปและนามคือกายกับใจของตนครูบาถึงบอกว่าการนั่งเงียบๆเนี่ยจึงเป็นการฟังธรรมที่ดีที่สุดยิ่งข้างนอกเงียบเท่าไหร่ข้างในมันยิ่งเสียงดังทั้งกายไม่เคยเงียบยิ่งเงียบเท่าไหร่เสียงข้างในยิ่งดังมากเสียงการทำงานของกายจะดังมากอย่างกับเครื่องจักรเสียงหัวใจที่มันทำงานเสียงเลือดที่มันสูบฉีดอยู่ภายในนี้เสียงลมที่มันเคลื่อนไหวไปมาอยู่ข้างในนี้เสียงกรีดร้องของสมองเสียงฮัมต่างๆในจิตสำนึกตาก็ไม่ได้มองเห็นสิ่งใดแต่ภาพในหัวกลับชัดร่างกายไม่ได้เดินไปที่ใดแต่จิตใจมันออกท่องเที่ยวถ้ามีสติสังเกตเห็นมันเนี่ยเรียกว่าจะเห็นธรรมที่มันกำลังแสดงอยู่ภายในความเงียบความสงัดนี้จึงเป็นเหตุให้เกิดการเรียนรู้ธรรมภายในไม่งั้นพระพุทธองค์คงไม่แสดงหรอกว่านู่นป่านู่นเขานู่นเงื้อมผานู่นโคนไม้นู่นป่าช้านู่นเรือนว่างท่านชี้ไปแต่ที่ที่มันสงัดนะเธอจงเป็นผู้สันโดษนะจงเป็นผู้รักสันโดษคือไม่สุงสิงกับใครนะไม่เอาใจไปผูกไว้กับใครพบปะกันนะในโอกาสสำคัญเท่านั้นในการสมควรที่จะพบปะอย่างพวกเราเนี่ยพบปะกันเนี่ยหนึ่งนะฟังเทศตอนเช้าฉันข้าวรับประทานข้าวร่วมกันนะเสร็จกิจนี้แล้วก็แยกย้ายกันไปเข้าสู่ความสันโดษแล้วก็มาพบปะกันอีกเนี่ยในช่วงงานช่วงมีงานทำช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปนะสิ้นงานนั้นก็รักสันโดษอีกนั่นคือวิสัยของนักบวชเป็นธรรมชาติของจิตใจที่เป็นนักบวชต้องเป็นเช่นนั้นเหมือนหลวงตาบอกมึงบวชมาหาเพื่อนกันเหรอท่านว่าท่านถามพวกเราเข้าใจไหมล่ะมึงบวชมาหาเพื่อนเหรอท่านจะพูดอย่างนี้เสมอเราทนความเหงาไม่ได้นะถ้าเป็นพระที่ทนความเหงาไม่ได้นะจะออกไปหาหมู่คณะ
อแค่ได้ไปอยู่กับหมู่คณะได้ไปคุยกันได้ไปสนทนากันได้ไปทำอะไรกิจกรรมร่วมกันเหมือนเด็กนะเหมือนเด็กสมัยก่อนยกตัวอย่างตัวครูบาเองตื่นเช้ามานี่หาเพื่อนก่อนเลยนะทำงานที่บ้านเสร็จปุ๊บวิ่งไปหาเพื่อนเลยอยากไปเล่นกับเพื่อนเหมือนไหมเหมือนเด็กไหมเพราะทนความเหงาไม่ไหวทนความว้าเหวไม่ไหวนะหากเป็นฆราวาสเป็นโยมนะก็ไม่สามารถอยู่เฉยๆได้อย่างครูบาได้แซวโยมเล่นอยู่ว่าวันนี้ไปเซเว่นหรือยังก็เพราะอยู่เฉยๆไม่ได้เนี่ยขอแค่ได้ก้าวขาออกไปที่ใดที่หนึ่งที่มันพอใจไม่ต่างกันเลยนะหมู่คณะนักบวชแม่ชีหรือพระเราก็เหมือนกันไม่ต่างกันต่างแค่เหตุการณ์แต่ความปรารถนาในใจไม่ต่างกันนะถ้าเป็นพระเนี่ยก็ฉันข้าวเสร็จปุ๊บไปแล้วไปสิงอยู่กุฏเพื่อนแล้วนะบางคนนี่ต้องซ่อนรองเท้ากลัวเพื่อนมาหาเขาก็ไม่ได้อยากเจอนะบางคนเนี่ยเขาอยากอยู่คนเดียวเห็นไหมสมัยก่อนนี่ครูบาซ่อนรองเท้าจริงๆนะแกล้งนอนด้วยแกล้งหลับเนี่ยเพราะเราอยากอยู่คนเดียวนะเราไม่อยากสนทนากับเพื่อนนะไม่อยากคุยกับเพื่อนนะเพราะการคุยของเรามันฟุ้งซ่านเรายังเป็นผู้ฝึกใหม่อยู่นะความสงบก็ยังหาไม่เจอเลยในจิตในใจนี่ยิ่งคุยยิ่งฟังยิ่งนะโดยเฉพาะมือถือเนี่ยนะทำไมเราถึงทำจิตไม่สงบรู้ไหมเพราะเราเสพข้อมูลเยอะเกินไปสังเกตดูสิเราหลับตาลงเนี่ยมันภาพที่เราดูทั้งวันแหละมันผุดขึ้นมาหมดเลยแล้วมันจะเอาอะไรไปสงบเรายัดแต่ข้อมูลเข้าในหัวเนี่ยนะไม่เห็นหลักการของพระพุทธเจ้าเหรอทำไมท่านถึงให้สันโดษนะทำไมหลวงตาถึงสร้างกุฏิให้อยู่คนละหลังล่ะเนี่ยแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วทำไมพระพุทธเจ้าถึงให้อยู่ใครอยู่มันอยู่แยกกันแม้แต่การนอนรวมกันเนี่ยก็มีกฎระเบียบนะพระเนี่ยไม่สามารถนอนร่วมกันได้นะ2 คืน 3 คืนนะพระเนี่ยไม่ได้เลยนะต้องแยกท่านตั้งกฎระเบียบไว้ขนาดนั้นเพื่อให้เราสำรวมคำว่าระมัดระวังเนี่ยตาเนี่ยอย่าไปดูอะไรมากนักหูเนี่ยก็อย่าไปฟังอะไรมากนักเนี่ยเพราะสิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่ความฟุ้งซ่านมันก็เลยไม่เคยสงบสักทีเลยจิตใจดวงนี้ได้แต่ได้ยินแต่ว่าสงบอย่างนั้นสงบอย่างนี้แต่ใจเนี่ยกลับไม่เคยได้ลิ้มรสความสงบเลยแม้แต่น้อยเหมือนได้ยินเรื่องเล่าของเศรษฐีคนนั้นเศรษฐีคนนี้โอ้คนนั้นน่ะเป็นเศรษฐีมีเงินเป็น100 ล้านพันล้านคนนี้เป็นเศรษฐีมีเงินเป็นหมื่นล้านแสนล้านคุยแต่เรื่องเศรษฐีแต่พอเหลียวมาเงินเหลียวดูเงินในกระเป๋าเจ้าของทีนี้นะมีสักกี่บาทนี่ก็เหมือนกันเปรียบเทียบอุปมาให้ฟังเหมือนเราได้ยินแต่เรื่องเล่าของความสงบของครูบาอาจารย์องค์นั้นองค์นี้นะของบุคคลนั้นบุคคลนี้แต่เรากลับไม่เคยได้ลิ้มรสชาติแห่งความสงบเลยเมื่อไรล่ะเราจะจริงจังเมื่อไรแล้วเราจะลองจริงๆให้มันได้รับถึงรสชาติแห่งความสงบนี้
เคล็ดลับของมันเนี่ยมันมีอยู่นะ มันมีเคล็ดลับมันนะหนึ่งความต่อเนื่องเรียกว่าความเพียรพยายามให้มันต่อเนื่องสองความอดทนนะเรียกว่าการฝืนอีกหน่อยหนึ่งฝืนอีกหน่อยหนึ่งอดทนฝืนนะรู้สึกตัวเมื่อไหร่กลับมาสู่ลมเมื่อนั้นรู้สึกตัวเมื่อไหร่กลับมาสู่ลมเมื่อนั้นฝืนออกจากความง่วงฝืนออกจากความเหนื่อยล้าตัวครูบาเองต่อสู้กับความง่วงนี่ไม่ใช่ว่าครูบาง่วงครูบานอนนะฝืนขนาดไหนขนาดที่ว่าต้องถือพริกมากัดด้วยเพราะมันง่วงฉันข้าวเสร็จปุ๊บต้องลงทางเดินจงกรมเลยทำอย่างอื่นไม่ได้เพราะมันง่วงโดยธรรมชาติของร่างกายเนี่ยกินข้าวอิ่มเนี่ยกระเพาะมันต้องการที่จะย่อยอาหารเนี่ยมันจะดึงเลือดทั้งหมดในกายเนี่ยมาใช้ที่กระเพาะเนี่ยเพื่อย่อยเหมือนตรงนี้มันใช้พลังงานเยอะที่สุดมันจึงทำให้เราง่วงเห็นไหมหนังท้องตึงหนังตามันก็หย่อนนะเห็นไหมที่เราว่ากันนะวิธีการล่ะทีนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เขาบอกว่าฉันให้พอดีฉันให้น้อยอย่าให้มันอิ่มเกินไปท่านบอกว่าฉันกะว่าพอสักครึ่งท้องก็เพียงพอแล้วใช่ไหมดื่มน้ำเข้าไปอีกหน่อยนึงก็พอดีแต่ไอ้ความกิเลสตัณหาในใจเนี่ยมันกลัวหิวกลัวว่าในอนาคตข้างหน้านี้นะช่วงบ่ายช่วงเย็นนี้จะทนต่อความหิวไม่ไหวกลัวก็เลยสวาปามยัดเข้าจนพุงกลางเลยเห็นไหมเป็นอย่างนั้นจริงๆนะตัวครูบาเองเนี่ยพอมาเห็นตรงนี้อ้าวนี่เราเป็นอยู่กับอนาคตทั้งนั้นเลยเราไม่เคยเป็นอยู่กับปัจจุบันเลยเราเป็นอยู่ด้วยความกลัวทั้งนั้นกลัวหิวพอถึงเวลานอนไม่นอนก็กลัวว่าจะตื่นสายกลัวตื่นไม่ทันกลัวไปหมดทุกอย่างกลัวหมู่คณะไม่ให้การยอมรับกลัวหมู่คณะว่าเราไม่ดีกลัวหมู่คณะว่าเราเนี่ยขี้เกียจขี้ค้านกลัวไปหมดครูบาไม่เคยมองเห็นความสงบในใจครูบาเลยเพราะในใจนี้เต็มไปด้วยอำนาจแห่งความกลัวแม่ตั้งแต่ฉันข้าวแล้วนะตั้งใจไว้ว่าจะฉันเพียงแค่7 คำเท่านั้นไม่ให้เกินนี้มันก็เล่นซัดสักโหแยกมาสักคำหนึ่งน่าจะได้สัก3 คำนู่นแหละนะเอาซะแบบเคี้ยวแบบ ไข่ไก่2 ฟองลองยัดเข้าไปดูนะจะรู้เลยนี่คือความไม่รู้ความกลัวหิวกลัวว่ากิน7 คำนี่จะไม่อิ่มหากไม่กิน7 คำก็กลัวว่าจะผิดสัจจะตนเองผิดคำพูดตนเองเอาไปเอามาก็เลยกลัวซับซ้อนไปหมดนะหาความสงบไม่เคยเจอเลยในจิตใจตรงนี้จนมาเห็นมันค่อยๆเห็นมันเรื่อยๆถึงมาเล่าให้ฟังนี่นะเราไม่เคยเป็นอยู่กับปัจจุบันเลยเราเป็นอยู่กับอนาคตทั้งนั้นไม่เคยพอใจกับความเป็นปัจจุบันเลยไม่เคยยินดีกับลมที่มันเคลื่อนเข้าเคลื่อนออกแต่ไปปรารถนายินดีในความสงบอันว่างที่ไม่เคยพบเนี่ยหรือไปรอความยินดีความสงบที่ได้ยินได้ฟังมาแต่ไม่เคยยินดีพอใจกับลมที่มันเคลื่อนเข้าตามธรรมชาติแห่งลมนั้นมันเคลื่อนออกตามธรรมชาติแห่งลมนั้นนู่นไปปรารถนาหวังว่าใจมันจะต้องสงบอย่างนั้นสงบอย่างนี้เชื่อไหมว่าเพียงแค่ครูบาวางภาระวางอนาคตทั้งหมดวางความปรารถนาทั้งหมดที่อยากได้ความสงบแบบที่เข้าใจกลับมายินดีพอใจมีความฉันทะคือความพอใจกับลมหายใจของตน
มีสติรู้ลมเคลื่อนเข้าถึงไหนก็รู้เท่านั้นนะลมมันเป็นยังไงก็รู้เท่านั้นมันออกยังไงก็รู้อย่างนั้นไม่สำคัญมั่นหมายว่ามันถูกหรือมันผิดไม่สำคัญมั่นหมายว่ามันจะดีหรือจะชั่วจะบาปหรือจะบุญไม่สนใจทั้งนั้นนะใจกับลมรวมเป็นหนึ่งถึงรู้จักความสงบสงบจากความนึกคิดปรุงแต่งสงบจากอดีตที่ผ่านมาสงบจากอนาคตที่ยังมาไม่ถึงนะความกังวลใจความหวาดกลัวหวาดระแวงจึงไม่ปรากฏนะความปรารถนาระงับลงความดิดดิ้นแห่งตัณหาไม่ปรากฏความนึกคิดปรุงแต่งไม่เคลื่อนระงับไม่นึกคิดสิ่งใดถึงรู้จักสภาวะที่ไม่คิดนึกเนี่ยมีแต่ความละเอียดแห่งจิตที่ปรากฏเด่นอยู่แค่นั้นนั่นแหละถึงความสงบถึงได้เห็นความสงบนะสงบทั้งที่ลมกำลังเคลื่อนอยู่นี่แหละนะเป็นความสงบแบบที่เราไม่เคยพบเมื่อก่อนเราพบความสงบคือลมขาดหายไปร่างกายหายไปความรู้สึกของกายไม่มีลมหายใจไม่มีเวทนาของกายไม่ปรากฏทุกอย่างไม่ปรากฏถามว่าสงบเหมือนกันไหมเหมือนกันแต่ต่างกันต่างในสภาวะแห่งความสงบแต่สงบเหมือนกันคือไม่นึกคิดสิ่งใดสงบจากความปรารถนาในใจทั้งปวงนะสงบจากคำถามที่วุ่นวายอยู่ในจิตใจสงบจากอดีตจากอนาคตเหมือนกันหมดทุกอย่างนะแต่ลักษณะหรือกระบวนการต่างกันสงบชนิดหนึ่งเนี่ยทั้งที่รู้สึกตัวอยู่ทีนี้ลืมตาอยู่ก็สงบหูได้ยินเสียงอยู่ก็สงบสงบทั้งที่ได้ยินอยู่นี่แหละสงบที่ยังมีลมหายใจอยู่นี่แหละสงบทั้งที่ตาเห็นรูปอยู่ความรู้สึกในใจนี้เด่นชัดอยู่คือไม่ส่งออกไปภายนอกเลยถึงรู้จักว่าความสุขอันปรากฏจากความสงบเป็นอย่างไรเห็นไหมแต่มันใช้เวลาสู้นะพยายามในการฝืนใจครั้งหนึ่งมันมีบารมีธรรมอยู่ในนั้นเข้าใจคำว่าบารมีธรรมไหมมันมีความอดทนเรียกว่าขันติบารมีมันมีความพยายามเรียกว่าวิริยะบารมีมีความภาคเพียรเนี่ยเห็นไหมเพียรพยายามเนี่ยมีความอดทนมีความศรัทธามีสติมีสมาธิมีปัญญานี่เรียกว่าบารมีธรรมในการปฏิบัติพวกนี้ถ้าบารมีไม่เต็มไม่มีทางบรรลุธรรมได้เป็นไปไม่ได้เคยได้ยินใช่ไหมว่าบารมีไม่เต็มอ่ะแต่เราไม่รู้ว่าบารมีคืออะไรนิสัยนั่นแหละบารมีธรรมบารมีเต็มถึงสมควรแล้วที่จะเห็นธรรมอันละเอียดของพระพุทธเจ้าเห็นใจที่มันสกปรกนะเห็นขันธ์ที่มันทำงานมีสติกำหนดรู้รูปและนามที่มันเกิดดับอยู่เสมอนี่แหละการฟังธรรมถึงบอกว่าหูไม่ได้ยินสิ่งใดแต่ยังฟังธรรมอยู่เสมอเนี่ยเห็นไหม
ตาไม่ได้เห็นสิ่งใดแต่ได้เห็นธรรมอยู่เสมอธรรมขั้นนี้เป็นธรรมที่ประจักษ์ในตนไม่ใช่ธรรมที่ได้ยินจากผู้อื่นบอกเล่าเป็นการทำความสะอาดบ้านตนเองมันก็ต้องเริ่มจากข้างนอกนี่แหละก่อนอย่าเข้าใจนะว่าเรามันคนตรงๆไม่มีมายามันคือความไม่รับผิดชอบต่อผู้อื่นและสังคมดูมันดีๆไอ้ความตรงคำพูดตรงของเราไม่นั้นเลยนะไม่ถนอมน้ำใจผู้อื่นเลยไม่อะไรเลยไม่ระมัดระวังผู้อื่นเลยมันไม่ใช่ความตรงนะไม่ใช่ไม่มีมายานะแต่มันคือสันดานเข้าใจคำว่าสันดานไหมแสดงว่าพระนี่ก็มีมายาดิพระพุทธเจ้าก็สอนให้มีมายาดิทำไมท่านถึงห้ามฉันข้าวจุบๆจับแสดงว่าท่านสอนให้พระมีมายาเนี่ยทำไมให้ต้องสำรวมระวังอยู่ตลอดแสดงว่าพระพุทธเจ้าสอนให้พระมีมายาสิเข้าใจมันถูกนะเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้นะทำอะไรนะไม่ใช่ว่าตรงไหนก็ได้มันก็ต้องทำไม่ต้องทำห้องน้ำ ตรงไหนก็ได้ไม่มีที่รับที่แจ้งถูกไหมครูบาพูดถูกไหมที่พูดนี่อยากให้ระมัดระวังพากันระมัดระวังให้ดีตอนเช้าก็เหมือนกันเห็นแม่ชีแล้วก็นึกถึงนกฝูงนกเวลานกมันเข้ารังมันเนี่ยนะเคยเห็นนกตามต้นไม้ไหมที่มันอยู่กันเป็นฝูงใหญ่ๆถ้าไม่จำเป็นก็อย่าคุยกันเลยดีกว่าคุยกันเท่าที่จำเป็นนะเราคนมันเยอะนะแต่ก็ไม่ได้สอนให้ไปเพ่งโทษผู้อื่นนะไม่ใช่ไปเห็นผู้อื่นคุยแล้วก็ไม่มีมารยาทว่าไม่รู้จักสำรวมว่าใจตัวเองขุ่นมัวไปด้วยกลับไม่เห็นนะอันดับแรกต้องเห็นใจที่มันขุ่นมัวของตัวเองก่อนแล้วจัดการใจตัวเองให้มันได้นะบางอย่างนะเพียงแค่รอยยิ้มของเราเนี่ยมองตาเพื่อนแล้วยิ้มให้เนี่ยเพื่อนก็โดนสะกดแล้วล่ะนะว่าสมควรที่จะหยุดคำพูดนั้นนะไม่จำเป็นต้องบอกว่าหยุดพูดเนี่ยไม่จำเป็นอันนั้นให้เป็นหน้าที่ของครูบาอาจารย์ท่านนะถ้าเราพูดอย่างนั้นปุ๊บศัตรูมาแล้ว ได้ศัตรูมาแล้วเอาไม่เชื่อลองดูนะพอเห็นใครพูดอยู่ยื่นปากไปเลยหยุดพูดรับรองเลยว่าสองคนนี้จะมองหน้ากันไม่ติดแล้ว อย่าไปหาศัตรูอย่างนั้นนะบางทีเรามองหน้าเขาเนี่ยเราก็ยิ้มให้เขาแค่นั้นเขาก็รู้แล้วเรียกสติเขากลับมาถ้าเขาพูดมากนักเมื่อก่อนเนี่ยครูบาไพศาลเนี่ยกับครูบาปูในสมัยที่ตัวครูบาเองยังเดินบิณฑบาตไว้เขาบิณฑบาตอยู่หลังเราไงคุยตั้งแต่ลงรถ
ยันออกเดินบิณฑบาตรอบตลาดก็ยังไม่หยุด ข้ามไปฝั่งนู้นอีกนะรวมๆแล้ว2-3 กิโลยังไม่หยุดพูดนะครูบาก็เลยว่าเอาหมอนเคลื่อนนี่เอาหมอนไปนอนน้ำกันเด้อนะกุฏิวางอยู่นี่เนาะนะครูบาเอาหมอนไปกุดเพนเนอร์นะห้ามนอนนะว่าเอามันคักๆหลดนะว่าไปนอนคุยกันอยู่พุ่นละนะว่าเงียบกิ๊บปานเป่าสากวันหลังเอาอีก ได้วันหนึ่งเอาวันหนึ่งก็ยังดีนะวันหนึ่งก็ยังดีทุกวันนี้หยุดหรือยังก็ยังไม่รู้แม่ไม่รู้จะคุยอะไรกันนักหนาทำอย่างกับไม่ได้คุยกันอย่างเงี้ยจริงๆการบิณฑบาตเนี่ยนะพระเนี่ยเวลาไปบิณฑบาตเนี่ยเราจะได้ธรรมะมากมายเลยได้อะไรมากมายเลยเราไม่ได้ออกไปแสดงคอนเสิร์ตนะไปบิณฑบาตเนี่ยนะไม่ใช่เลยการออกไปบิณฑบาตหนึ่งมันคือข้อปฏิบัติของพระนะเป็นการเลี้ยงชีพของตนเองเนี่ยเขาเรียกว่าหากินด้วยลำแข้งตนเองก็เดินไปญาติโยมเขามีจิตศรัทธาเขาเอามาให้เองไม่ได้ไปอ้อนวอนขอด้วยว่าโยมเอามาใส่บาตรนะไม่มีหน้าที่เราคือเดินเท่านั้นเดินไปเท่านั้นนะหากมีคนกล่าวถามอย่างผู้ที่ไม่รู้อย่างนี้ถ้าสมมติว่าไปบิณฑบาตต่างประเทศเงี้ยไปเดินอยู่ต่างประเทศเงี้ยพระไทยเนี่ยไปเดินอยู่ต่างประเทศฝรั่งเขาไม่รู้ประเพณีไม่รู้ธรรมเนียมเขาก็ถามว่าพวกท่านเดินทำอะไรเราเดินขออาหารถึงบอกเขาท่านต้องการฉันอะไรก็แล้วแต่ว่าจะบอกไปอะไรให้อะไรมาอาตมาก็ฉันอันนั้นไหมง่ายไม่ใช่เดินไปเอ้ยใส่บาตรเด้อเอ้ยบ้านนั้นใส่บาตรไปไม่ถูกไม่สมควรอย่างยิ่งด้วยพระพุทธเจ้าไม่เคยพาทำเลยนะเวลาไปบิณฑบาตสำรวมระมัดระวังเดินไปเจริญสติไปด้วยมีสติทุกการก้าวเดินเห็นสัจธรรมเห็นใจที่มันแส่สายไปตามตาตามหูตามจมูกตาไปเห็นอะไรที่มันยินดีพอใจก็เห็นมันเกิดความพอใจขึ้นก็เห็นปุ๊บมันเสื่อมลงเห็นจมูกได้กลิ่นอะไรที่มันหอมมันพอใจได้กลิ่นอะไรที่มันเหม็นไม่พอใจก็เห็นรู้แล้วมันก็เสื่อมลงก็เห็นใจที่ไปคล้องอยู่กับสิ่งนั้นสิ่งนี้สายตามองเห็นคนแก่กับคนสาวไม่เหมือนกันเห็นมีความยินดีพอใจในรูปลักษณ์แบบนี้มากกว่ารูปลักษณ์แบบนั้นเห็นเกิดความยินดีพอใจขึ้นในใจเห็นใจตนเองเห็นว่าได้อาหารน้อยเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจเห็นว่าได้อาหารมากเกิดความโลภความอยากเก็บกักไว้เห็นนี่เห็นกิเลสในใจตนเองมันได้อะไรมากมายเลยประโยชน์ตนเองเนี่ยเต็มบริบูรณ์เลยในธรรมเนี่ยเห็นไหมแค่บิณฑบาตนะเนี่ยเฟ้นทำอยู่ไม่ขาดสายเนี่ยจิตใจย่อมถูกยกระดับขึ้นแน่นอนประมาทได้ยังไงไม่ใช่ไปเดิน
นะเดินเอาคอนเทนต์สมัยนี้เขาเรียกเดินเอาคอนเทนต์อย่าก็เปิดคอนเสิร์ตเงี้ยนะอย่างกับทำการแสดงเนี่ยไม่ใช่เนี่ยพระเราไม่เป็นอย่างนั้นต้องหาประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ให้ได้นะญาติโยมก็ได้ประโยชน์นะหนึ่งโยมได้ฝึกเสียสละนะได้ให้ในสิ่งที่ตัวเองหวงสังเกตว่าญาติโยมที่ถวายอาหารมาย่อมถวายแต่อาหารดีๆทั้งนั้นไม่มีใครเอาอาหารเหลือมาถวายเลยนะชาวพุทธเราเนี่ยนะล้วนแต่ทำอาหารที่ดีที่สุดมาครูบานึกย้อนกลับไปสมัยเด็กครูบาไม่เคยเข้าใจหลักของสิ่งเหล่านี้หรอกยายนะก็จะทำอาหารนะแกงฟักทองมั่งแกงปลามั่งแกงอะไรที่ยายจะทำได้แล้วจะตักเอาส่วนที่ดีที่สุดเอาของที่ดีที่สุดนะเพื่อไปถวายพระถ้าเป็นปลาก็เอาส่วนที่อร่อยที่สุดเหลือสิ่งที่ไม่อร่อยนะเอาไว้กินเองอย่าเอาสิ่งที่อร่อยที่สุดไปถวายพระนะได้ฝึกให้ได้ฝึกจาคะฝึกทำลายภพแห่งเปรตนะยกระดับจิตใจตัวเองขึ้นตามหลักตามธรรมนะตามกรรมที่ตนสร้างมันเป็นวิถีของชาวพุทธเราทั้งนั้นนะแต่ก่อนอื่นพระเราเนี่ยหรือนักบวชเราเนี่ยนะมันต้องสมกับเป็นนักบวชมีความภูมิใจในความเป็นนักบวชมีความอาถรรพ์ในความเป็นนักบวชนะไม่ว่าจะเป็นพระเป็นแม่ชีก็เหมือนกันนะภูมิใจเรียกว่ามีความยินดีพอใจในความเป็นนักบวชของตนนะจงเป็นพระเรียกว่าเป็นพระมืออาชีพนะไม่ใช่เป็นอาชีพพระเข้าใจไหมอาชีพพระคือบวชมาหาอยู่หากินนั่นแหละบวชมาเลี้ยงตนบวชมาหาทรัพย์สมบัติบวชมาหวังลาภสักการะนะคืออาศัยความเป็นนักบวชเนี่ยเลี้ยงตนเป็นอาชีพเหมือนทำอาชีพต่างๆอ่ะนะวันนี้ใช้ไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นแม่ชีก็เหมือนกันนะครูบาไม่ได้ว่าแต่พระนะคำว่าพระเนี่ยรวมทั้งหมดเลยทั้งแม่ชีทั้งพระทั้งห่มขาวห่มเหลืองเนี่ยรวมหมดนะจงเป็นพระที่แท้จริงนะคำว่านักบวชนะเป็นผู้สำรวมมีหิริโอตตัปปะนะในใจนี่มีจิตใจที่มีความละอายต่อความชั่วความบาปนะมีความระมัดระวังเนี่ยเรียกว่าพระนะเป็นผู้เลี้ยงง่ายนะเป็นผู้มักน้อยสันโดษนะคำว่าเลี้ยงง่ายคือไม่เรื่องมากนะเป็นผู้มักน้อยสันโดษคือไม่โลภนะใช้เท่าที่มียินดีเท่าที่ได้นะไม่สะสมเป็นผู้ไม่สะสมแม้แต่จีวรนุ่งห่มเนี่ยก็ไม่สะสมนะเมื่อได้พื้นใหม่พื้นเก่าต้องสละเห็นไหมนะพระนี่อาหารก็สะสมไม่ได้นะอาหารเนี่ยไม่สะสมขนาดน้ำตาลได้แค่7 วันเองน้ำตาลนะถ้าจะพูดจริงๆเอาตามกฎระเบียบของความเป็นพระจริงน้ำตาลอาหารใดก็ตามพวกน้ำผลไม้น้ำอะไรก็ตามM100สปอนเซอร์อะไรก็ตามไม่เกิน7 วันถือเอาน้ำตาลเป็นหลัก
เห็นไหมนั่นเพื่อไม่ให้สะสมห้ามสะสมนะหากรับประเคนมาแล้วเนี่ย7 วันเนี่ยต้องสละออกเมื่อก่อนอยู่กับครูบาแมนเนี่ยนะทุกกระปุกเนี่ยต้องเขียนวันที่กำกับไว้เลยว่าหมดอายุวันไหนนะพอหมดอายุแล้วก็ต้องสละออกนะกระปุกนั้นก็ต้องล้างให้ดีไม่ให้มีน้ำตาลเก่าเหลืออยู่ด้วยซ้ำไปทำกันขนาดนั้นฝึกกันขนาดนั้นนะไม่สะสมอะไรเลยเห็นไหมการฝึกทั้งนั้นกฎระเบียบทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อฝึกนักบวชเรานะอย่างแม่ชีเราก็เหมือนกันคนที่ฟังทำอยู่เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกเนี่ยเพราะมีเครื่องเตือนใจตัวเองอยู่ตลอดถึงนิสัยเก่าจะออกนิสัยเดิมจะออกเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่ได้ยินได้ฟังเข้าไปเนี่ยก็พอได้เตือนใจตัวเองได้นะพวกที่ชอบมีปัญหาก็คือพวกที่ไม่เอียงหูฟังเลยไม่สนใจอะไรเลยนั่นจะเป็นปัญหาเนี่ยอาหารตอนเช้าเนี่ยเราจะเห็นอะไรมากมายเลยเห็นใจตัวเองไหมตอนเช้าแค่เขาไม่เลื่อนถาดช่วยไปรู้สึกยังไงฮะ เห็นใจไหมเขาเลื่อนถาดมาเนี่ยบางคนดึงไปก่อนเนี่ยเขาดึงเอาก่อนเนี่ยเก็บไว้ละ1 แต้ม1 แต้มเอาไปมาประชดกันทีนี้นะเขาเลื่อนถาดช้าก็ดันชนเลยตึมโดยเฉพาะพลาดอีกตัวดีเลยนะดีก็ไม่ลุกต่อยกันนะแกเลื่อนถาดกัน ย้ายบาทไปซัดกันแล้วเห็นไหมมันเกิดอะไรขึ้นนะจริงๆมันควรเห็นใจตนเองก่อนเนี่ยเพราะเราขาดสตินะรู้ไหมเพราะขาดสติก็ขาดปัญญาเพราะขาดปัญญาก็ไม่เห็นธรรมเลยมันจะไปเห็นอะไรเมื่อปัญญาไม่มีมันก็เห็นอารมณ์มันเกิดขึ้นเต็มใจก็ไม่เห็นเต็มหัวใจมันความโลภเต็มใจอยู่ก็ไม่เห็นบางคนหยิบใส่เนี่ยไม่ได้สนในคนข้างหลังเลยเพราะไม่เคยเฝ้าดูใจตนเองเลยว่านี่ใจเราปรารถนาอาหารสิ่งนี้อย่างมากนะทำยังไงล่ะจะสู้มันผลักหนีเลยไม่เอาบางคนเลงไว้แล้วหนุนมาหอดกูบนว่าตูเลียนเนาะตูเลียนทีนี้ก็จะบ่นนี่ว่าอาหารไม่พออย่างนั้นอย่างนี้นะคนที่ฉลาดเขาจะเห็นว่าทุกสรรพสิ่งที่เขากำลังเผชิญนี่คือการฝึกตนทั้งนั้นดีนะเราจะได้เห็นใจตนเองเห็นไหมคือการเฝ้าดูใจเป็นอย่างนั้นนะทุกคนมันเคยอาหารไม่พอทั้งนั้นนะแม้แต่ตัวครูบาเองนะเพราะทุกอย่างพระเนี่ยก็เคยเป็นนั่งหางแถวกันทั้งนั้นแหละอาหารไม่พอกันทั้งนั้นนะพระก่อนจะมานั่งหัวแถวได้นะ จริงไหมแต่พระที่มานั่งหัวแถวก็ต้องเห็นใจพระน้อยบ้างเมื่อก่อนเราเป็นอย่างนั้นเรายังไม่ชอบเลยบวชใหม่ๆนี่โอ้อยากฉันพะโล้คือชอบพะโล้มากมันมีถ้วยเดียวบิณฑบาตมาได้นะพระก็มีไม่กี่รูปหรอก10 กว่ารูปแต่เราเนี่ยนั่งท้ายสุดเพราะเราเป็นพระใหม่สุดมันจะถึงเราอยู่แล้วเหลืออีกไม่กี่รูปเองมองเห็นด้วยพะโลอยู่แล้วหยิบออกหมดนะพระรุ่นพี่เราหยิบถ้วยออกเลยเอาไว้ให้หมาว่าสั่นโอ้โหใจนี่มันร้อนไปหมดเลยถ้าหยิบออกเฉยๆเราจะไม่ว่าหรอกแล้วเราดันไปจะได้ยินว่าเอาไว้ให้หมาคือเอาพะโล้เอาไว้คนคุกข้าวให้หมาไอเรานี่เลงไว้แล้วเหลือแต่น้ำเราก็จะเอา
เนี่ยตอนนั้นไม่รู้ธรรมะกระเจิงไปไหนมีแต่ความไม่พอใจเนี่ยอยู่ในใจเนี่ยพอเจอหน้าโยมที่เนี่ยรู้จักเป็นญาติแล้วก็สั่งเลยพะโล้1 หม้อ ประชดเหมือนครูบาดลไหมเนี่ยไม่ต่างจากครูบาดลเลยครูบาเนี่ย เหมือนเรื่องครูบาดลกับก๋วยเตี๋ยวอ่ะครูบาดลเนี่ยอิจฉามีความอิจฉาอยู่ในใจนะอิจฉาว่าพระองค์อื่นได้ของดีกว่าตนนะกูเป็นพี่นะเว้ยกูเป็นพี่กูมาก่อนคันว่ากับเมียเอกเมียหลวง ซุ่มเมียหน่อย ซุ่มเมียหน่อยเพราะต้องจะไม่สามารถได้ดีกว่าถูกไหมอันนี้เปรียบเทียบให้ฟังเห็นภาพเพราะครูบาดลเห็นเพื่อนได้รับความสำคัญมากกว่าอิจฉาจะทำอะไรไม่ได้นะได้แต่ประชดนะเอาก๋วยเตี๋ยวมา2 ถ้วยไม่ได้ ประชดเพื่อนเขาได้ถ้วยเดียวกูไม่เอากูเอา2นี่กูได้เยอะกว่ามึง ความอิจฉานั่นน่ะนะทำด้วยอารมณ์ไงขาดสตินะก็เลยทำด้วยอารมณ์ตัวเองอยากเอาชนะ เห็นไหมแต่วันนั้นครูบาไม่ฉันก๋วยเตี๋ยวเลยนะหลวงตาไม่ฉันครูบาไม่ฉันทั้งที่เราตั้งใจว่าเราจะฉันก๋วยเตี๋ยวคือว่าสัปดาห์หนึ่งมันจะมีก๋วยเตี๋ยวอยู่แค่วันเดียวใช่ไหมแล้วก็วันนี้เราจะฉันก๋วยเตี๋ยวนะน่าจะเป็นในท็อปไหมท็อปฉันนะวันนั้นท็อปกินแทนเนี่ยปรุงเรียบร้อยแล้วนะยังไม่ได้คนด้วยซ้ำไปมันทำไมมันไม่ฉันก๋วยเตี๋ยวเลย พอฉันเสร็จปุ๊บกลับกุฏิกลับอะไรไปครูบดลถึงไปเล่าให้ฟังถึงรู้เรื่องว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นคือในใจเนี่ยมันร้อนไปหมดแล้วครูบดลตอนนั้นเนี่ยเดินเข้าไปยิ้มเสร็จแล้วก็ไปเล่าให้เราฟังเรื่องนี้ก็เลยโอ้ดีนะท่านก็คลายออกจากตรงนั้นได้เราก็ได้ชี้ท่านเห็นอะไรบางอย่างบ้างกับเหตุการณ์นั้นนะเป็นกัลยาณมิตรกันบอกสอนกันได้นะครูบดลก็บอกว่าเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เป็นธรรมะได้นะครับเห็นไหมครูบาไม่ได้บรรพจารย์ครูบดลนะแต่ครูบดลอนุญาตว่าให้เอาเรื่องนี้มาเล่าเป็นธรรมะเป็นข้อคิดให้กับญาติโยมได้เป็นบทเรียนหนึ่งได้เนี่ยเห็นมันแสดงออกตามอำนาจแห่งกิเลสเห็นไหมในใจดวงนี้ตัวครูบาก็เหมือนกันแหละเมื่อก่อนไม่ต่างกับครูบดลถึงเห็นไงถึงรู้จักไงพอเห็นแล้วก็ขำเลยนี่รู้จักมันแล้วก็ขำลองดูพวกเราเนี่ยฉันข้าวเนี่ยลองดูเถอะนะยิ่งเรามีเรื่องมากเท่าไหร่เรายิ่งมีธรรมะมีปัญญามากเท่านั้นนะถ้าเราไปอยู่คนเดียวเนี่ยใจไม่กระทบอารมณ์เลยเนี่ยไม่มีปัญญาหรอกนะเรียกว่าไม่เห็นทุกข์เลยนะอยากพ้นทุกข์ต้องเห็นทุกข์ต้องเผชิญทุกข์เรียนรู้ทุกข์ปล่อยวางมันหากมันเข้าใจแล้วมันจะปล่อยวางไม่ใช่พยายามปล่อยวางแต่จงเรียนรู้มันให้มันเข้าใจและมันจะปล่อยวางนะไม่ใช่เบี่ยงหนีนะปล่อยวางไม่ใช่ไม่เอานะหนีไม่ใช่นะไม่ใช่หลบนะไม่ใช่หลบนะเราต้องเผชิญมันโอ้ตรงนั้นมันวุ่นวายไม่ไปหรอกนะอย่างนี้เรียกว่าลบเราจงพร้อมเข้าไปเรียนรู้ความวุ่นวายพร้อมที่จะไปเรียนรู้ความกลัวเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านจะบอกอยู่เสมอว่ากลัวที่ไหนไปที่นั่นเกลียดที่ไหนไปที่นั่นนะเมื่อก่อนมีพระ
ที่มาอยู่เนี่ยมาอยู่ด้วยเนี่ยนะท่านก็เป็นพระที่มีชื่อเสียงนะแล้วหมู่คณะไม่พอใจท่านไม่ชอบว่าง่ายๆหมู่คณะพระไม่ชอบท่านเลยแล้วบอกว่าใครไม่ชอบท่านให้ไปปฏิบัติท่านคือใครที่ไม่ชอบน่ะเข้าไปก็ไปอุ้มบาตรเข้าไปถูกุฏิเข้าไปซักผ้าให้ท่านซะนะโอ้โหไปกันเยอะมากหลายคนพระองค์นั้นก็โหยิงขยองว่าตนนี่มีคนรับใช้มีคนอุปถากมีคนรับใช้นะซึ่งเขาไม่รู้เลยว่าไอ้คนที่ไปน่ะเขาไปเพื่อขัดใจเขาเพื่อทำลายความเกลียดในใจเขานะดูซิว่ามันเกลียดเขาอะไรนักหนานะไปทำลายมันนี่เลยว่าเกลียดที่ไหนไปที่นั่นกลัวที่ไหนไปที่นั่นนะที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่ากลัวที่ไหนให้ไปที่นั่นที่ไหนที่มันคล่องตรงไหนให้ไปตรงนั้นอ่ะอย่าหนีนะไม่งั้นมันเป็นการหลบพอใจมันคลายออกจากความเกลียดนั้นได้ก็ถอยออกมาได้เป็นปกติเห็นไหมเนี่ยขี้เกียจตรงไหนไปตรงนั้นน่ะเหมือนเรื่องที่ครูบายกตัวอย่างเช่นว่าครูบาไม่อยากถูศาลาเงี้ยนะเคยได้ยินเรื่องนี้บ่อยใช่ไหมล่ะที่ว่าไม่อยากถูศาลาครูบาก็รีบมาถูเลยนะเมื่อก่อนก็มีแม่ชีที่ไม่อยากฟังธรรมพาบางรูปเงี้ยก็บอกไปฟัง นะไปฟังซะนะไม่ใช่ว่าไม่อยากฟังอย่าไปฟังนะไปฟังยิ่งฟังยิ่งเกลียด อยู่ยิ่งฟังยิ่งไม่พอใจไปเรื่อยแต่ฟังไปฟังมามันจะเห็นธรรมมันจะรู้จักธรรมะนะฟังใจตนเองไปนะนั่นแหละนะกลัวที่ไหนไปที่นั่นนะทุกข์อยู่ไหนไปตรงนั้นอย่าหลบทุกข์อย่าหนีทุกข์นักภาวนาคือนักหลบไม่ใช่นักหลบนะเข้าใจไหมนะหวงอะไรให้อันนั้นหวงสิ่งไหนทานสิ่งนั้นนะนั่นแหละได้บุญมากที่สุดทานสิ่งที่เรารักที่สุดนั่นแหละจะได้บุญมากที่สุดทานสิ่งที่เราหวงที่สุดนั่นแหละจะได้บุญมากที่สุดแต่ละคนมีความหวงไม่เหมือนกันนะหวงศักดิ์ศรีก็มีจงทานศักดิ์ศรีนั้นซะนะหวงตัวตนทานตัวตนนั้นซะนะไม่ใช่แต่สมบัติภายนอกหรอกนะรองเท้าหวงอะไรนักหนาเกือบครูเราจะบจักบาทเลยใส่ตีนเป้าเลยเถอะถูกไหมเราเห็นหนิวหวงรองเท้าหวงผ้าหวงนั่นหวงนี่กันเนี่ยถ้าไม่ถือว่าโป้เนี่ยครูบาแก้ให้เลยนะใครขอเนี่ยแต่มันให้ไม่ได้มันโป้อยากได้รองเท้าเราถอดให้เลยอยากได้อะไรเรายกให้เลยไปงานศพไปกับพระท่านมาจากวัดอื่นนะไปด้วยขาบาทที่สวยงามบาทที่สวยหรูคือบาทอย่างดีของดีของปาณีตในวงของพระขากลับได้ขาบาทเหมือนลังนกลังไก่นะได้ฝาบาทได้ถลกบาทก็ไม่เหลือนะแต่ยังเหลือบาทกลับอยู่อย่ามีข้อแม้เลยยิ่งให้ยิ่งได้เชื่อไหมยิ่งให้ยิ่งได้เชื่อในบุญที่ตัวเองสร้างไว้เถอะ
ไม่เคยอดอยากหรอกถ้าทำไว้ แต่ถ้าไม่ทำไว้เนี่ย หายังไงก็ไม่ได้นะถ้าไม่ทำไว้ ถ้าทำไว้เนี่ย ยิ่งให้ยิ่งได้ ให้ไป1ได้เป็น10อันนี้ประสบการณ์ตัวครูบาเอง ทั้งที่ไม่ต้องบอกใครด้วยซ้ำไปวันนั้นนี่รองเท้านี่ หายไปเนี่ยก็ใส่ตีนเปล่าอยู่วันครึ่งวันนี่แหละเนี่ยครูบาสิทธิ์นี่ไปงัดรองเท้าคู่ดีที่สุดมาให้เนี่ยนะทั้งที่ครูบาสิทธิ์นี่หวงที่สุดเลยพอเห็นเราเดินตีนเปล่าแค่นั้นแหละครูบาสิทธิ์ไปงัดรองเท้าของหลวงตาครูบาสิทธิ์นี่จะเก็บของหลวงตาทุกอย่างไว้ถ้าอยากได้อะไรดีๆต้องไปหาครูบาสิทธิ์แต่ครูบาสิทธิ์ถ้าไม่ชอบไม่ให้ครูบาไม่เคยเอ่ยปากขอเลยเนี่ยเดินผ่านหน้าครูบาสิทธิ์ไปนั้นถามว่ารองเท้าไปไหนหายแค่นั้นแหละปุ๊บออกมาดิรองเท้าอย่างสวยเลยเนี่ยบาทก็เหมือนกันมีพระองค์หนึ่งพรรษาเยอะกว่าเราเดินไปบิณฑบาตอยู่ข้างหน้าเราพระก็หันมาดูบาทเราเดินไปอีกสักนะบาทคืองามแท้ดูอยู่นั่นน่ะบาทคืองามแท้อยากได้บอล่ะครับมันก็ยกให้นี่อ้าวเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันขนาดบินบาทอยู่นั่นแหละโอ้คันได้บาททั้งสี่เราบดซึกแล้วล่ะมีเหตุการณ์อย่างนี้ก็มีแปลว่าก็ดีเหมือนกันนะแลกบาทกันเนี่ยทำให้เขาอยู่ต่อได้สักหน่อยหนึ่งก็ยังดีในเพศของผ้าเหลืองนี่ว่าได้บาทนี้แล้วไม่สึกแล้วล่ะว่าอย่างนั้นสึกคือเก่าอยู่ได้ประมาณปีหนึ่งมั้งลืมแล้วบาทสึกคือเก่านั่นแหละจำไว้นะว่าผู้ฉลาดย่อมหาประโยชน์ได้จากทุกสิ่งจงเฝ้าดูจิตใจตนเองจะเห็นธรรมะจงเป็นผู้ระมัดระวังตนสำรวมระวังวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วเอาพอ